ท่านผู้เจริญในธรรมทั้งหลายธรรมวินัยจากพระโอษฐ์ธรรมะเพื่อความพ้นทุกข์บรรยายโดยพระอาจารย์คึกฤทธิ์โสธิพโลวัดนาป่าพงวันนี้มีให้ฟัง2 เรื่องนะบังเอิญเปิดมาเจอพอดี นะจะให้ฟังเรื่องหนึ่งแล้วก็เปิดมาเจออีกเรื่องหนึ่งก็เห็นว่าดีนะแล้วก็เคยเจอในคลิปที่เขาส่งกันนะว่าคุณพ่อผู้ให้ทรัพย์สมบัติกับลูกแล้วก็ลูกไม่ดูแลเลยนะปล่อยทิ้งปรากฏว่าในพระสูตรนี้ก็มีในครั้งพุทธกาลมีเหมือนกันนะผู้ที่ไม่มีความกตัญญูกตเวทีนะต่อผู้มีพระคุณนะพระศาสดาก็ให้มีคำกล่าวสอนบอกไว้ให้ด้วยนะเรื่องมีอยู่ว่าพระมหาศาลคนหนึ่งเป็นคนปอนนุ่งห่มปอนนะสนทนาปราศัยเข้าไปเฝ้าพระศาสดาแล้วก็เลยสนทนาปราศัยกับพระผู้มีพระภาคครั้นผ่านการปราศัยพอให้ระลึกถึงกันแล้วนะก็นั่งหน้าที่ควรส่วนข้างหนึ่งพระผู้มีพระภาคได้ตรัสกับพระมหาศาลนั้นผู้นั่งหน้าที่ควรส่วนข้างหนึ่งแล้วกล่าวว่าดูก่อนพราหมณ์ทำไมท่านจึงเป็นคนปอนนุ่งห่มก็ปอนลักษณะของพระศาสดาเนี่ยจริงๆพระศาสดาเนี่ยทรงทราบหมดแล้วล่ะนะแต่บางทีก็จะถามเพื่อให้มีมูลเหตุนะให้เขาเล่าเพื่อจะได้มีการได้ยินได้ฟังแล้วก็ทรงจำแล้วพระเจ้าก็จะอาศัยเหตุในการที่จะตอบบอกสอนไปนะอาสารกราบทูลว่าข้าแต่ท่านพระโคดมพวกบุตรของข้าพระองค์4 คนในบ้านนี้คบคิดกับภรรยาแล้วขับข้าพระองค์ออกจากเรือนดูก่อนพราหมณ์ถ้าอย่างนั้นท่านจงเรียนคาถานี้แล้วเมื่อหมู่มหาชนประชุมกันที่สภาและเมื่อพวกบุตรมาประชุมพร้อมแล้วจงกล่าวว่าเราชื่นชมและปรารถนาความเจริญบุตรเหล่านั้นคบคิดกันกับภรรยารุมว่าเราดังสุนัขรุมเห่าสุกรเขาว่าพวกมันเป็นอสัพบุรุษลามกร้องเรียกเราว่าพ่อพวกมันประดุจยักษ์แปลงเป็นบุตรมาละทิ้งเราผู้ล่วงเข้าปัดฉิมไว้พอพ่อแก่แล้วก็ทิ้งเลยนะแต่ตอนที่พ่อดูแลเรามาตั้งแต่เด็กเนี่ยไม่ค่อยคิดกันนะจากวันที่เราไม่รู้เรื่องอะไรเลยนะท่านก็ดูแลเลี้ยงดูแสดงโลกนี้แก่บุตรเอาให้น้ำเราร้องเรียกเราว่าพ่อพวกมันประดุจยักษ์แปลงเป็นบุตรมาละทิ้งเราผู้ล่วงเข้าปัดฉิมวัยไว้พวกมันกำจัดคนแก่ไม่มีสมบัติออกจากที่อาศัยกินดังม้าแก่ที่เจ้าของปล่อยทิ้งฉะนั้นบิดาของบุตรพาลเป็นผู้เฒ่าต้องขอในเรือนผู้อื่นต้องไปขอคนอื่นเขากินนะโอ้ไม่สงสารพ่อเลยเนาะได้ยินว่าไม้เท้าของเรายังจะดีกว่าพวกบุตรที่ไม่เชื่อฟังจะดีอะไรเปรียบเทียบกับไม้เท้านะไม้เท้ายังดีกว่าเลยเพราะไม้เท้ายังป้องกันโคหรือสุนัขดุได้ในที่มืดยังใช้ยันไปข้างหน้าได้ในที่ลึกยังใช้ยังดูได้พลาดแล้วยังยั้งอยู่ได้ด้วยอานุภาพไม้เท้าครั้งนั้นแลพระมหาศาลนั้นเรียนคาถานี้ในพระผู้มีพระภาคแล้วเมื่อหมู่มหาชนประชุมกันในสภาและเมื่อพวกบุตรมาประชุมแล้วจึงได้กล่าวว่า
เราชื่นชมและปรารถนาความเจริญแก่บุตรเหล่าใดบุตรเหล่านั้นคบคิดกันกับภรรยารุมว่าเราดังสุนัขรุมเห่าสุกรมันเป็นอสัพบุรุษลามกร้องเรียกเราว่าพ่อพ่อพวกมันประดุจยักษ์แปลงเป็นบุตรมาละทิ้งเราผู้ล่วงเข้าปัดฉิมวัยแล้วพวกมันกำจัดคนแก่ไม่มีสมบัติออกจากที่อาศัยกินดังม้าแก่ที่เจ้าของปล่อยทิ้งฉะนั้นบิดาของบุตรพาลเป็นผู้เฒ่าต้องขอในเรือนผู้อื่นได้ยินว่าไม้เท้าของเรายังจะดีกว่าพวกบุตรที่ไม่เชื่อฟังจะดีอะไรเพราะไม้เท้ายังป้องกันโคหรือสุนัขดุได้ในที่มืดยังใช้ยันไปข้างหน้าได้ในที่ลึกยังใช้อย่างดูได้พลาดแล้วยังยั้งอยู่ได้ด้วยอานุภาพไม้เท้าลำดับนั้นพวกบุตรนำพราหมณ์มหาศาลนั้นไปยังเรือนให้อาบน้ำแล้วให้นุ่งห่มผ้าคู่หนึ่งทุกคนพระมหาศาลนั้นถือผ้าคู่หนึ่งไปเฝ้าพระผู้มีพระภาคยังที่ประทับสนทนาปราศัยกับพระผู้มีพระภาคแล้วนั่งณที่ควรส่วนข้างหนึ่งแล้วได้กราบทูลพระผู้มีพระภาคว่าท่านพระโคดมข้าพเจ้าชื่อว่าเป็นพราหมณ์ย่อมแสวงหาทรัพย์สำหรับอาจารย์มาให้ขอท่านพระโคดมผู้เป็นอาจารย์ของข้าพเจ้าจงรับส่วนของอาจารย์เถิดพระผู้มีพระภาคทรงรับด้วยความอนุเคราะห์นะแสดงว่าสงสัยบุตรกลับใจได้นะก็กลับมาดูแลบิดาแล้วก็เลยพอบิดาได้ทรัพย์มาก็ด้วยความนับถือพระศาสดาเป็นอาจารย์ก็นำทรัพย์ที่ได้มาเนี่ยมาให้กับอาจารย์ของตน นี่จะเป็นลักษณะของพราหมณ์เลยนะอันนี้ก็จะสอดรับกับพระสูตรอื่นที่เขาเป็นพราหมณ์แล้วเขาก็บอกพระพุทธเจ้าว่าคุณสมบัติของความเป็นพราหมณ์นั้นเป็นอย่างไรซึ่งพวกพราหมณ์ทั้งหลายในยุคก่อนนั้นน่ะที่พระเจ้าบอกเรื่องของภิกขุหรือสมณะบรรพชิตที่เกี่ยวข้องกันกับคฤหัสถ์ใช่ไหมว่าคฤหัสถ์ตามถวายจีวรบิณฑบาตเสนาสนะเภสัชนะแก่สมณะหรือบรรพชิตส่วนบรรพชิตเนี่ยก็ให้ทำอันเป็นอมตะทั้งสองยังกันและกันอย่างนี้ก็จะทำที่สุดแห่งทุกข์ได้นะคล้ายๆกันนะพราหมณ์ผู้เป็นอาจารย์ก็จะสอนมนต์สอนข้อธรรมกับลูกศิษย์ลูกศิษย์ก็หาทรัพย์มาให้อาจารย์นะคล้ายๆกันนี้ถ้าลองเทียบเคียงกันนะกับพระสูตรที่พระศาสดาบอกหน้าที่ของบรรพชิตกับคฤหัสถ์ที่เกื้อกูลกันไปมาอย่างเนี้ยแล้วก็ทั้งสองก็จะทำที่สุดแห่งทุกข์ได้นะเพราะว่าก็คล้ายๆกันอย่างหนึ่งก็คือสมณะหรือบรรพชิตเนี่ยในธรรมวินัยของพระศาสดาเนี่ยเราเข้าถึงอะไรเราเข้าถึงอาชีพขอทานนะที่พระเจ้าทรงตรัสไงว่าแกเที่ยวถือกระเบื้องในมือไปเที่ยวขอทานเถอะดังนี้แล้วก็บอกว่าภิกขุในธรรมวินัยนี้เนี่ยเข้าถึงอาชีพนี้เพราะเป็นไปในอำนาจแห่งประโยชน์ไม่ใช่เป็นคนหนีราชทัณฑ์ไม่ใช่เป็นคนขอให้โจรปล่อยตัวไปบวชไม่ใช่เป็นคนหนีหนี้ไม่ใช่เป็นคนหนีภัยไม่ใช่เป็นคนไร้อาชีพจึงบวชนะแต่เพราะว่าเขาเห็นเนี่ยโทษทุกข์ภัยในสังสารวัฏนะความแก่เจ็บตายที่กำลังครอบงำเนี่ยชาติชรามรณะเนี่ยอยู่เขาก็เลยพิจารณาว่าตัดสินใจที่จะปลงผมและหนวดครองผ้ากาสายะออกจากเรือนบวชเป็นผู้ไม่เกี่ยวข้องด้วยเรือนนะนี่คือวัตถุประสงค์ของผู้ที่จะเข้ามาบวชเป็นสมณะหรือบรรพชิตนะ
พระผู้มีพระภาคก็ทรงรับด้วยความอนุเคราะห์ซึ่งจริงๆพระศาสดาก็อาจจะไม่ได้ใช้นะหรือที่มีพระสูตรที่มีข้าพดีมหาศาลที่อยากจะถวายของพระศาสดาเขาอยากจะถวายของที่เลิศนะหมอนข้างแดงนะเตียงต่างอย่างดีผ้าอย่างดีทั้งนั้นเลยทุกอย่างแต่มันลักษณะจะเป็นของคฤหัสถ์นะแต่เขาก็บอกว่าเขาไม่มีอะไรที่จะถวายนอกจากเขามองว่าอันเนี้ยเป็นของเลิศของเขาแล้วเขาอยากถวายเราก็ดูว่าพระศาสดารับไหมผู้เจ้าก็รับนะแต่ท่านรับแล้วท่านจะนำไปอย่างไรต่อไปนะอันนั้นก็เป็นสิ่งที่ท่านจะพิจารณาต่อนะแต่ท่านรับเพื่อให้เป็นอานิสงส์ของผู้ที่อยากจะถวายสิ่งที่เลิศนะสำหรับตัวเองว่าตัวเองมองว่าอันเนี้ยเป็นสิ่งที่เลิศของเราละนะพระศาสดาก็อาศัยพระองค์เป็นเนื้อนาบุญให้กับคฤหัสถ์ผู้นั้นอันนี้เราก็สังเกตนะพระศาสดาบางทีท่านก็เอื้อเฟื้อกับผู้ที่เข้ามาเกี่ยวข้องกับพระองค์ครั้งนั้นพราหมณ์มหาศาลได้กราบทูลพระผู้มีพระภาคว่าข้าแต่ท่านพระโคดมภาสิทธิ์ของพระองค์แจ่มแจ้งนักข้าแต่ท่านพระโคดมภาสิทธิ์ของพระองค์แจ่มแจ้งนักพระองค์ทรงประกาศธรรมโดยอเนกปริยายนะดุจหงายภาชนะที่คว่ำเปิดของที่ปิดไว้บอกทางแก่คนหลงทางส่องประทีปในที่มืดด้วยหวังว่าคนมีจักษุจักมองเห็นรูปได้อันนี้ก็จะมีหลายสำนวนนะมีสำนวนที่ไพเราะกว่านี้ก็มีข้าแต่พระโคดมข้าพระองค์ขอถึงพระผู้มีพระภาคพระธรรมและพระสงฆ์เป็นสรณะขอพระองค์จงทรงจำข้าพระองค์ว่าเป็นอุบาสกนะผู้ถึงสรณะตลอดชีวิตตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปนะพราหมณ์ผู้นั้นก็เลยถึงพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์เป็นสรณะบางทีในทางโลกเราปัจจุบันต้องให้ศาลตัดสินนะเนาะนะว่าให้เลี้ยงดูมารดาบิดาไปนะเอาทรัพย์สินมาแบ่งให้กับมารดาบิดาซะอย่างนี้บางทีก็ต้องตัดสินอย่างนั้นอันนี้เป็นสิ่งที่หาได้ยากในหมู่มนุษย์เลยนะพระศาสดาบอกว่ากตัญญูกตเวทีบุคคลเนี่ยเป็นบุคคลที่หาได้ยาก3บุคคลคือใคร 1. ตถาคตอรหันตสัมมาสัมพุทธะหาได้ยากในโลก 2. ผู้ที่แสดงธรรมวินัยที่ตถาคตประกาศไว้ดีแล้วหาได้ยากในโลก 3. ผู้มีความกตัญญูกตเวทีหาได้ยากในโลกนะเพราะนั้นคุณธรรมของความกตัญญูกตเวทีก็น่าจะเป็นคุณธรรมที่สำคัญที่พระองค์จัดเทียบไว้นะค่อนข้างสูงมากเลยนะ3ข้อนี้นะมองเผินๆเหมือนไม่มีอะไรแต่ทำไมผู้เจ้าเนี่ยตรัสเทียบกันกับ3ข้อนี้นะเรื่องที่2เนี่ยเป็นเรื่องของพราหมณ์ชื่อว่ามานัตทัตถะนะมานัตทัตถะเนี่ยเป็นพราหมณ์ที่ไม่ไหว้ใครนะสมัยนั้นพราหมณ์มีนามว่ามานะทัตถะสำนักอยู่ในกรุงสาวัตถีเขาไม่ไหว้มารดาบิดาอาจารย์พี่ชายไม่ไหว้ใครเดี๋ยวนี้ก็เหมือนกับจะมีเหมือนกันน่าจะมีเยอะไม่ใช่จะมีนะอาจจะเป็นประเทศอื่นๆนะที่เขาก็ไม่รู้สึกถึงความเคารพยำเกรงในผู้มีพระคุณนะมารดาบิดา
นะลุงป้าน้าอาครูอาจารย์ซึ่งคุณธรรมพวกนี้นะที่เรียกว่าพระองค์เรียกว่ากุลเชษฐาปัจจายนธรรมแปลว่าการเคารพกันตามฐานะอ่อนน้อมสูงต่ำเป็นความเป็นกุศลที่จะหมดไปในโลกเมื่อมนุษย์อายุเหลือ10 ปีเมื่อมนุษย์อายุลดลงเหลือ10 ปีจาก100 ปีเนี่ยยุคที่พระเจ้าทรงเสด็จอุบัติขึ้นในโลกเนี่ยพระองค์บอกว่าอันเนี้ยเป็นช่วงมนุษย์อายุ100 ปีแล้วมนุษย์ก็จะมีศีลธรรมเสื่อมลงไปจนกระทั่งมนุษย์อายุลดลงเหลือ10 ปีแล้วก็จะมีเครื่องสังเกตนะผู้หญิงอายุ5 ปีจะมีบุตรแล้วนะมีเครื่องสังเกตต่างๆเนี่ยเยอะแล้วก็หนึ่งในนั้นก็คือเรื่องของกุลเชษฐาปัจจายนธรรมความเคารพกันตามฐานะอ่อนน้อมสูงต่ำไม่มีในโลกไม่มีคำว่าพ่อแม่พี่น้องลุงป้าน้าอาครูอาจารย์ไม่มีการกล่าวคำพวกนี้เห็นไหมมันจะเริ่มเสมอกันละทุกคนก็จะอ้างความเสมอภาคนะความเสรีภาพนะเนี่ยมันจะขยายผลไปจนกระทั่งไม่มีการเคารพกันเห็นนะและมันก็จะขยายผลไปถึงการที่ทุกคนจะเริ่มมีอาวุธในมือแล้วก็ไม่มีความไว้เนื้อเชื่อใจกันฆ่ากันราวกับเนื้อกับปลาแล้วก็จะเกิด7 วันที่ฆ่ากันตลอดทั้งโลกนะจนกระทั่งเหลือผู้คนอีกเพียงเล็กน้อยนะหลังจากตายกันเกือบหมดทั้งโลกแล้วก็เหลือผู้คนที่ไปหลบซ่อนตัวอยู่ในป่ากลับออกมาสวมกอดกันแล้วก็นะสร้างความเป็นกุศลขึ้นมาใหม่รู้แล้วว่าอกุศลเนี่ยมันไม่ดีเลยแล้วมันก็ทำลายหมดนะแล้วก็สร้างความเป็นกุศลขึ้นมาใหม่จนกระทั่งมนุษย์อายุ10 ปีก็มีลูกอายุ20 ปีลูกที่อายุ20 ปีพอโตไปมีบุตรก็อายุ40 ปีกุศลก็เริ่มเจริญขึ้นไปเรื่อยๆทวีเป็นเท่าตัวขึ้นอย่างนี้ไปจนกระทั่งมนุษย์มีอายุถึง 80,000 ปีอีกครั้งหนึ่งพระพุทธเจ้าพระนามว่าเมตเตยะจะมาตรัสรู้เห็นนะเนี่ยพระศาสดาของเราเห็นหมดแล้วก็พยากรณ์ไว้นี่จะเป็นการพยากรณ์ที่ออกจากพระโอษฐ์โดยตรงนะที่พระองค์ทรงตรัสไว้ถึงความเจริญและความเสื่อมของมนุษย์มนุษย์เนี่ยมีอายุมากสุดเนี่ยที่พระองค์ตรัสไว้ก็คือ 336,000 ปีนะในแต่ละช่วงเนี่ยนะเป็นวัยรุ่น 84,000 ปีนะวัยเด็กวัยรุ่นนะวัยผู้ใหญ่นะแล้วก็จนถึงวัยชราอย่างละ 84,000 นะแต่ช่วงนั้นเนี่ยจะเป็นช่วงที่ศีลธรรมเนี่ยเจริญถึงขีดสุดทุกคนมีศีลห้าเนี่ยบริบูรณ์หมดไม่มีการฆ่าไม่มีการขโมยบ้านเรือนเนี่ยออกจากบ้านไม่ต้องปิดประตูบ้านนะไปไหนก็ไม่ต้องกังวลว่าจะมีใครมาขโมยของจะมาเบียดเบียนชีวิตเราอะไรไม่มีเลยนะเห็นนะเนี่ยคุณธรรมนี่สำคัญมากนะเป็นสิ่งสำคัญมันทำให้บ้านเมืองผาสุกบ้านเมืองมันไม่ได้ผาสุกเพราะระบบการปกครองที่ดีมันไม่มีระบบการปกครองที่ดีเพราะมันถูกคิดโดยมนุษย์ซึ่งเป็นปุถุชนแล้วก็มันยังมีข้อบกพร่องนะเพราะฉะนั้นการปกครองทุกประเภทต้องมีคุณธรรมนะพระศาสดาเนี่ยตรัสเรื่องของคุณธรรมเป็นตัวแบ่งคนเป็นตัวแบ่งทุกอย่างนะดังนั้นถ้าเรามีคุณธรรมเนี่ยมันจะเป็นการปกครองแบบไหนก็ตามนะมันจะเป็นการปกครองโดยธรรมแล้วก็มีความสุขสงบนะเพราะทุกคนจะไม่เบียดเบียนกันเคารพกันโดยหลักของศีลห้านะพราหมณ์ผู้นี้เขาไม่ไหว้ใครเลยนะสมัยนั้นพระผู้มีพระภาคอันบริษัทหมู่ใหญ่แวดล้อมทรงแสดงธรรมอยู่ครั้งนั้น
มานัตทัตถะเนี่ยพราหมณ์มีความดำริว่าพระสมณโคดมนี้อันบริษัทหมู่ใหญ่แวดล้อมแสดงธรรมอยู่ถ้ากระไรเราจะเข้าไปเฝ้าสมณโคดมยังที่ประทับถ้าพระสมณโคดมตรัสกับเราก็จะพูดกับท่านนะนี่เริ่มทำมานะตั้งแต่แรกเลยเห็นไหมถ้าเขาพูดกับเราจะพูดถ้าเขาไม่พูดเราก็จะไม่พูดด้วยนะถ้าพระสมณโคดมไม่ตรัสกับเราก็จะไม่พูดกับท่านลำดับนั้นแลมานะทัตถะพราหมณ์เข้าไปเฝ้าพระผู้มีพระภาคอย่างที่ประทับแล้วยืนอยู่ณที่ควรส่วนข้างหนึ่งครั้งนั้นพระผู้มีพระภาคไม่ตรัสด้วยพระศาสดาไม่พูดด้วยมานัตทัตถะพราหมณ์ต้องการจะกลับจากที่นั้นด้วยคิดว่าพระสมณโคดมนี้ไม่รู้เรื่องอะไรครานั้นพระผู้มีพระภาคทรงทราบความปริวิตกในใจของมานัตทัตถะพราหมณ์ด้วยพระหทัยแล้วได้ตรัสกับมานะทัตถะพราหมณ์ด้วยพระคาถาว่าดูก่อนพราหมณ์ใครในโลกนี้มีมานะไม่ดีเลยผู้ใดมาด้วยประโยชน์ใดผู้นั้นพึงเพิ่มพูนประโยชน์นั้นแหละก็พูดไปหนึ่งประโยคนะให้ได้คิดนะครั้งนั้นมานัตทัตถะพราหมณ์คิดว่าสมณโคดมทราบจิตเราจึงหมอบลงด้วยศีรษะที่ใกล้พระบาทพระผู้มีพระภาคณที่นั้นเองแล้วจูบพระบาทของพระผู้มีพระภาคด้วยปากและนวดด้วยมือประกาศชื่อว่าข้าแต่ท่านพระโคดมข้าพระองค์มีนามว่ามานัตทัตถะมานัตทัตถะครั้งนั้นบริษัทนั้นเกิดประหลาดใจว่าน่าอัศจรรย์จริงไม่เคยมีหนอมานัตทัตถะพราหมณ์นี้ไม่ไหว้มารดาบิดาอาจารย์พี่ชายแต่พระสมณโคดมทรงทำคนเห็นปานนี้ให้ทำความนอบนบได้เป็นอย่างดียิ่งนะก็งงว่าโอ้โหพระศาสดาทำอย่างไหนน้อนะก็ยังมีครูอาจารย์อยู่ท่านหนึ่งก็นะแล้วก็มีลูกศิษย์อยู่คนหนึ่งเนี่ยก็เล่าประวัติของเขาเองว่าสมัยเขามาเจอครูอาจารย์ท่านนี้ครั้งแรกนะเขาหิวน้ำมากเลยนะปรากฏว่ายังไม่ทันพูดอะไรเลยนะอาจารย์คนนั้นก็ยื่นน้ำให้ทานทันทีนะปลื้มมากเลยนะก็เลยแบบอยู่กับอาจารย์นั้นมาตลอดนะลำดับนั้นพระผู้มีพระภาคตรัสกับมานะทัตถะพราหมณ์ว่าพอละพราหมณ์เชิญลุกขึ้นนั่งบนอาสนะของตนเถิดเพราะท่านมีจิตเลื่อมใสในเราแล้วลำดับนั้นมานะทัตถะพราหมณ์นั่งบนอาสนะของตนแล้วได้กราบทูลพระผู้มีพระภาคด้วยคาถาว่าไม่ควรทำมานะในใครควรมีความเคารพในใครพึงยำเกรงใครบูชาใครด้วยดีแล้วจึงเป็นการดีนั่นคือเขายังมองไม่ออกว่าใครคือคนที่เขาควรเคารพใช่ไหมเขาก็มีเหตุผลของเขานะเหมือนพระศาสดาเนี่ยพอท่านตรัสรู้แล้วนะท่านก็ตรวจดูทั่วโลกธาตุแล้วท่านก็พิจารณาว่าท่านไม่เห็นใครที่ควรเคารพเลยเพราะว่ายังมีกิเลสหมดเลยทั่วโลกธาตุนะแล้วท่านเนี่ยเป็นผู้ไม่มีกิเลสอยู่คนเดียวเนี่ยสูงสุดเนี่ยแต่พระองค์ก็บอกว่าผู้อยู่อย่างไม่มีที่เคารพย่อมอยู่เป็นทุกข์แต่เราก็มองไม่เห็นใครที่ควรแก่การเคารพเลยนะแล้วเราจะเคารพอะไรแล้วพระเจ้าเคารพอะไรพระองค์เคารพธรรมเห็นนะ
พระองค์ก็เลยใคร่ควรพิจารณาว่าธรรมเหล่าใดที่เราเนี่ยได้ตรัสรู้แล้วเนี่ยเราจะเคารพธรรมนั้นดังนั้นพระศาสดาเนี่ยกราบพระธรรมเคารพพระธรรมนะเป็นที่สูงสุดนะนั้นอย่างดูที่เราจัดโต๊ะหมู่เนี่ยนะอันนี้เราจัดเรียงตามลำดับการเคารพนะว่าพระศาสดาเคารพพระธรรมนะแล้วก็พระสงฆ์เคารพพระพุทธเจ้าก็เลยเรียงพระธรรมมาแล้วก็พระพุทธเจ้าแล้วก็พระสงฆ์ส่วนพระสงฆ์เนี่ยเราใช้บาทจีวรเพราะว่าพระผู้มีพระภาคเนี่ยมักจะมีการบอกเรื่องของบาทจีวรเนี่ยแทนภิกขุนะว่าภิกขุเนี่ยเป็นผู้มีจีวรเป็นเครื่องบริหารกายมีบาทเป็นเครื่องบริหารท้องมีแค่สองอย่างไปไหนก็เบาดุจนกมีปีกจะไปไหนก็ได้มีแค่บาทจีวรแล้วก็ไปได้ในทุกทิศและไม่เป็นภาระอะไรเหมือนนกมีปีกสองข้างไม่มีภาระอะไรจะไปไหนก็บินไปได้อิสระเสรีนะแต่ถ้าเราจะเรียงตามการเกิดเราก็สามารถเรียงพระพุทธเจ้าก่อนได้เพราะว่าถ้าไม่มีพระเจ้าพระธรรมก็ไม่มีนะดังนั้นพระศาสดาเนี่ยค้นพบรอยทางเก่านะค้นพบรอยทางเก่านั้นพระธรรมเป็นของเก่าที่พระองค์เนี่ยไปค้นพบเจอแล้วก็สถาปนาขึ้นมาบัญญัตินะเปิดเผยจำแนกแจกแจงออกมาทำให้มีการกล่าวธรรมะขึ้นในโลกนะดังนั้นการเกิดขึ้นเนี่ยพระพุทธเจ้าจะเกิดก่อนแล้วก็ตามมาด้วยพระธรรมแล้วก็ตามมาด้วยพระสงฆ์นะก็อยู่ที่ถ้าเราต้องการจะจัดเราก็มีเหตุผลในการจัดว่าอันนี้เราจะเรียงตามลำดับการเกิดนะอันนี้เราจะเรียงลำดับตามการเคารพอย่างเงี้ยนะก็ได้ทั้งสองแบบนะและพระศาสดาเนี่ยก่อนปรินิพพานเนี่ยพระองค์ก็จะให้พระธรรมเป็นองค์แทนพระศาสดาบอกกับพระอานนท์ว่าอานนท์นะพวกเธออาจจะมีความคิดอย่างนี้ว่าพวกเราเนี่ยมีพระศาสดาล่วงลับไปแล้วศาสดาของพวกเราไม่มีดังนี้บอกอานนท์เธออย่าคิดอย่างนั้นธรรมะก็ดีวินัยก็ดีที่เราแสดงแล้วบัญญัติแล้วแก่พวกเธอทั้งหลายธรรมะวินัยนั้นจักเป็นศาสดาของพวกเธอทั้งหลายโดยการล่วงไปแห่งเรานะดังนั้นพระศาสดามีพระธรรมเป็นองค์แทนนะของพระองค์นะธรรมะก็ดีวินัยก็ดีนะเป็นศาสดาแทนดังนั้นถ้าพวกเราต้องการที่จะเคารพพระศาสดาในเวลานี้ที่พระองค์ปรินิพพานแล้วก็ให้พวกเราเคารพพระธรรมนะซึ่งเป็นองค์แทนพระองค์นะอันนี้มีพระสูตรตรัสไว้ชัดเจนเนื้อธรรมที่พระองค์ตรัสออกจากพระโอษฐ์นั่นเองไม่ใช่เนื้อธรรมที่คนอื่นพูดขึ้นนะเป็นธรรมะที่ถูกบัญญัติโดยอรหันต์ประเภทสัมมาสัมพุทธะต้องเป็นอรหันต์ประเภทสัมมาสัมพุทธะด้วยไม่ใช่อรหันต์ประเภทมัคคานุคานะเพราะว่าอรหันต์ประเภทสัมมาสัมพุทธะเป็นอรหันต์ผู้เดียวที่สามารถกำหนดสมาธิทุกครั้งในการพูดได้ไม่ผิดพลาดจนคำพูดนั้นเป็นอากาลิโกใช้ได้ไม่จำกัดการแล้วก็มีความสอดรับไม่ขัดแย้งกันอยู่ผู้เดียวในโลกคนเดียวเลยนะซึ่งพระเจ้าพูดผิดไม่ได้ไม่มีใครสามารถทำคำพูดได้แบบนี้นะพระศาสดาผู้เดียวเท่านั้นที่มีการพูดที่ไม่ผิดแม้แต่พยัญชนะเดียวเพราะกำหนดสมาธิทุกครั้งในการพูดแต่ละคำพูดที่จะออกมาแต่ละพยัญชนะ
ถูกกำหนดด้วยสมาธิทั้งหมดนี่คือความสามารถของอรหันต์ประเภทสัมมาสัมพุทธะเมื่อพราหมณ์ถามอย่างนี้แล้วพระผู้มีพระภาคตอบว่าไม่ควรทำมานะในมารดาบิดาพี่ชายและในอาจารย์เป็นที่สี่พึงมีความเคารพในบุคคลเหล่านั้นพึงยำเกรงบุคคลเหล่านั้นพึงบูชาบุคคลเหล่านั้นด้วยดีแล้วจึงเป็นการดีบุคคลพึงทำลายมานะเสียไม่ควรมีความกระด้างในพระอรหันต์ผู้เย็นสนิทผู้ทำกิจเสร็จแล้วหาอาสวะมิได้ไม่มีผู้อื่นยิ่งกว่าเพราะอนุสัยนั้นนะดังนั้นสิ่งนี้มานะนี้เป็นอนุสัยมานานุสัยเป็นสังโยชน์ตัวละเอียดนะตัวที่8นะสังโยชน์มานะสังโยชน์มานะสังโยชน์เนี่ยจะมีหลายนัยยะหนึ่งก็คือเห็นว่าเขาต่ำกว่าเราอันที่สองเห็นว่าเขาเสมอเราอันที่สามเห็นว่าเขาสูงกว่าเราเนี่ยความรู้สึกอย่างเงี้ยถ้าเกิดในใจเราเนี่ยเป็นมานะหมดเลยนะเมื่อเกิดขึ้นมาแล้วทำยังไงทิ้งนะจะต่ำกว่าก็ไม่เอาจะเสมอก็ไม่เอาจะสูงกว่าก็ไม่เอาตัวตนไม่ให้มีนะนี่เป็นการทำลายอันนี้เรียกว่ามานะ3แล้วก็จะมีมานะ6นะบุคคลผู้ไม่ละทำ6ประการนี้คือมานะ6เนี่ยไม่ควรทำให้แจ้งซึ่งอรหัตผลความถือตัวความยกตัวความลดตัวถือตัวจัดนะความเป็นคนที่หัวดื้อความสำคัญตนว่าเลว6อย่างมานะ6ถ้าบุคคลใดละทำ6ประการนี้ไม่ได้ไม่ควรทำให้แจ้งซึ่งอรหัตผลไม่ควรได้ความเป็นอรหันต์ติดอยู่ที่มานะนี่แหละมานะในความเป็นจิตมโนวิญญาณวันนี้จิตของเราเนี่ยนะจิตมโนวิญญาณเป็นของเราความถือว่าตัวตนเนี่ยมันก็จะไปสอดรับกับเรื่องของอะไรอัตวาทุปาทานอุปทาน4นะอุปทานในความเป็นตัวตนที่มองว่ารูปเป็นตนตนเป็นรูปรูปมีในตนตนมีในรูปนะเวทนาเป็นตนตนเป็นเวทนาเวทนามีในตนตนมีในเวทนาสัญญาสังขารเช่นเดียวกันเห็นว่าวิญญาณเป็นตนตนเป็นวิญญาณวิญญาณมีในตนตนมีในวิญญาณถ้าเรามีความรู้สึกแบบนี้มาในขันธ์ทั้ง5ขันธ์ใดขันธ์หนึ่งนี่เป็นมานะทั้งหมดเลยเห็นไหมว่ามันยากนะมันไม่ง่ายที่เราจะทิ้งมานะแต่สิ่งเหล่านี้ทำได้หมดเลยด้วยอานาปานสติแค่เรารู้ลมหายใจเข้าออกเนี่ยแล้วเหตุในการทำลายตัวตนเนี่ยเครื่องเจาะแทงคืออะไรคือการเห็นอนัตตาความไม่ใช่ตนความไม่ใช่ตัวตนจริงตัวเนี้ยเป็นตัวเจาะแทงกิเลสคือมานะซึ่งไม่มีคำสอนนี้ในสมณพราหมณ์เหล่าใดในโลกแต่นั้นในโลกนี้จะไม่มีใครสอนเรื่องของอนัตตาหรือสอนเรื่องของเนตังมะมะเนโสมัสมินะเมโสตาว่านั่นไม่ใช่ของเรานั่นไม่ใช่เป็นเรานั่นไม่ใช่ตัวตนของเราเนี่ยก็จะมีแต่พระศาสดาผู้เดียวเท่านั้นที่เจาะแทงกิเลสมาถึงตัวนี้เพราะความยึดถือขันธ์ทั้ง5โดยความเป็นตัวตนเนี่ยมันทำให้เรายังเกิดความพอใจในขันธ์ทั้ง5อยู่เมื่อเราเกิดความพอใจในขันธ์ทั้ง5อยู่มันก็หลุดออกจากขันธ์5ไม่ได้เท่านั้นเองเรื่องมันเป็นของเท่านี้เพราะขันธ์5มันไม่ใช่ของเราไงแต่เมื่อเรายังปฏิเสธมันไม่ออกปฏิเสธมันได้ไม่หมดนะยังมีความเยื่อใยพอใจอยู่มันก็ทำให้เราต้องกลับมายึดมันอีกเมื่อกลับมายึดมันอีกแทนที่เราจะอยู่กับสภาพธรรมเดิมที่ไม่ตายอสังคตาธาตุ
ก็กลับต้องมายึดกับสังคตาธาตุซึ่งไม่ใช่เรื่องที่จะยึดเลยเพราะว่าสังคตะนั้นมันเป็นของปรุงแต่งมันแตกทำลายได้นะถึงยึดไปคุณจะไปเป็นพรหมเป็นเทวดาอายุกี่กับก็ตามก็มีตายอยู่ดีนะไม่มีระบบการเกิดใดที่เกิดแล้วไม่ตายไม่มีใครที่มีความสำคัญว่าระบบการเกิดใดมีความเที่ยงแท้ถาวร นั่นจะเป็นความเห็นแบบสัสสตทิฏฐินะว่าตัวตนเนี่ยมีเที่ยงแท้ถาวรเนี่ยมีคำว่าตัวตนมันคือเกิดปรากฏแล้วเกิดปรากฏที่เที่ยงแท้ถาวรมีลักษณะเนี้ยเป็นมิจฉาทิฏฐิเป็นความเข้าใจผิดนะฉะนั้นเราต้องแก้ทิฏฐิเหล่านี้นะก็แก้ด้วยอานาปานสตินี่แหละเห็นซ้ำๆบ่อยๆเห็นการเกิดการดับบ่อยๆเห็นความเป็นอนัตตาบ่อยๆซ้ำๆเพราะนี่คือเครื่องมือที่ถูกต้องแล้วที่จะเจาะแทงกิเลสในที่นี้คืออัตวาทุปาทานนะเป็นคำสอนเดียวที่ไม่มีในสมณพราหมณ์เหล่าใดในโลกดังนั้นคำสอนที่สมณพราหมณ์เหล่าอื่นเขาจะมีซ้ำกับพระศาสดาก็มีเหมือนกันนะศีลปตุปาทานนะกามุปาทานเนี่ยนะเพราะนั้นเขาสอนเรื่องศีลเหมือนกันสอนการหลีกออกจากกามเหมือนกันนะมีคำสอนที่เหมือนกับพระเจ้านะเราก็อย่าไปหลงผิดคิดว่าโอ้อันนี้คือสุดยอดละต้องไล่เลียงไปดีๆว่าแล้วที่สุดของคำสอนของเขาไปถึงไหนนะนั้นคำสอนของพระศาสดาของเรานะไปถึงการดับเย็นสนิทซึ่งขันธ์ทั้งห้าแล้วก็ให้ทุกคนเนี่ยตรวจดูตัวเองว่าความเป็นตัวตนของตัวเองเนี่ยมีในธาตุอะไรบ้างรูปธาตุนี่หนึ่งละเวทนามีไหมล่ะมีเพราะทุกคนมีอะไรมีเวทนา3อาการสุขทุกข์เฉยๆเวลาสุขก็บอกว่าสุขเราใช่ไหมทุกข์ก็ทุกข์เราเฉยๆก็เราเฉยๆเห็นไหมมันมีเราหมดเลยสัญญาความจำได้หมายรู้ใช่ไหมเราจำอะไรขึ้นมาได้ก็ฉันจำได้มีฉันเนี่ยเธอจำได้ไหมมีฉันปุ๊บมีเธอทันทีเลยนะความจำได้หมายรู้ความคิดปรุงแต่งสังขารนะคิดปรุงไปในอนาคตนะก็ยึดถือโดยความเป็นตัวตนอีกจิตมโนวิญญาณเกิดรับรู้ที่ไหนฉันรู้นะฉันรู้เรื่องนี้ฉันอยากรู้อันนี้แค่อยากรู้เนี่ยตัณหาในความอยากรู้เนี่ยนี่ก็เป็นภาวะตัณหาแล้วนะเป็นความอยากที่จะนำไปสู่พบการเกิดใหม่สถานที่ใหม่ที่วิญญาณจะไปปฏิทิตังตั้งอาศัยในที่นั้นนะเนี่ยพวกเนี้ยมานะหมดเลยเป็นตัวตนหมดเลยดังนั้นพระศาสดาจึงให้เราเห็นขันธ์ทั้ง5เนี่ยโดยความเป็นของไม่เที่ยงเป็นทุกข์เป็นอนัตตาไงเห็นการแปรเปลี่ยนของมันความจางคลายนะที่พระเจ้าให้เห็นนะอตมยตาเห็นนะ4อาการนะเห็นโดยความเป็นอตมยตาเนี่ยคือเห็นอะไรเห็นความเป็นอนิจจังเห็นวิปริณามะความแปรปรวนเห็นวิราคะความจางคลายเห็นนิโรธะความดับนี่4อันเนี่ยนะสิ่งเหล่านี้มี4อาการนี้หมดเมื่อคนเห็น4อาการนี้มากๆก็จะเริ่มรู้ว่าอ๋อไอ้ตัวตนจริงๆมันไม่มีหรอกมันมีแค่ชั่วคราวการที่เห็นเป็นอนัตตาเนี่ยไม่ใช่เห็นว่าไม่มีเลยนะไม่มีเลยนี่ก็ผิดไม่มีเลยเนี่ยพระองค์จะใช้คำว่านัตถิตานัตถิตาแปลว่าไม่มีขาดศูนย์เป็นกลุ่มของอุเฉททิฏฐิเป็นสุดโต่งของความเห็นด้านหนึ่งแล้วความเห็นว่ามีจริงเที่ยงแท้ถาวรเนี่ยเรียกว่าอัตถิตานะ2อันนี้เป็นสุดโต่งของความเห็นซึ่งอนัตตาเนี่ยอยู่ตรงกลางอนัตตาอยู่ตรงกลางระหว่างอัตถิตากับนัตถิตาตนมีจริงตัวมีจริงกับตัวไม่มีเลย2อันนี้ผิดเพราะอะไร
เพราะถ้าใครบอกตัวมีจริงคุณเห็นความดับไหมล่ะถ้าคุณเห็นความดับเรื่อยๆทิฏฐิตรงนี้จะหมดไปถ้าคุณเห็นว่านัตถิตาทุกอย่างไม่มีจริงไม่มีอะไรไม่มีเลยสักอย่างเดียวของปลอมหมดนะคุณเห็นการเกิดไหมล่ะพระเจ้าถึงให้เห็นสมุทัยให้มากพอเห็นสมุทัยการเกิดเรื่อยๆเห็นการเกิดเรื่อยๆทิฏฐิว่าขาดศูนย์จะหมดไปนะอันนี้ก็ต้องระวังว่าไปเข้าทิฏฐิว่าขาดศูนย์เพราะถ้าบางทีเนี่ยเรามักจะเคยได้ยินคนพูดว่าเฮ้ยตายแล้วศูนย์ไม่มีเกิดหรอกไอ้ที่บอกเกิดเนี่ยเข้าใจผิดนะหลอกกันให้กลัวบาปกลัวนรกกลัวสวรรค์อะไรอย่างนี้ถ้าทิฏฐิว่าทุกอย่างขาดศูนย์นะนั่นคืออะไรนั่นคือบุคคลนั้นไม่เชื่อเรื่องกรรมนะบุคคลนั้นไม่เชื่อเรื่องกรรมดีกรรมชั่วระบบของกรรมไม่มีแสดงว่าทุกคนทำดีทำเลวเท่าไหร่ก็ได้ทุกคนได้เสมอกันคือไม่ต้องเกิดดีไหมล่ะใช่ไหมมันน่าจะประกอบด้วยเหตุผลไหมคนสร้างเหตุไม่เหมือนกันแต่ได้เท่ากันคือไม่ต้องเกิดนะเมื่อทิฏฐิแบบนี้เกิดขึ้นอะไรจะเกิดขึ้นพระเจ้าบอกคนจิตของคนจะคล้อยเป็นทางอกุศลมากเพราะอะไรเพราะว่าเมื่อกรรมไม่มีจิตมันคล้อยไปในทางโลภอยู่แล้วเบียดเบียนคนอยู่แล้วฉันจะขโมยของใครก็ได้ฆ่าใครก็ได้เบียดเบียนใครก็ได้ไม่มีกรรมนี่ไม่มีความผิดนะไม่ต้องรับกรรมอะไรไม่มีอะไรสบายนะทิฏฐิจะคล้อยไปในทางนั้นทันทีเลยพระเจ้าถึงบอกว่าคนที่ไม่เชื่อเรื่องกรรมดีกรรมชั่วเนี่ยอันตรายที่สุดเลยพวกที่เชื่อเรื่องกรรมไม่มีเนี่ยนะเพราะเขาจะทำอกุศลได้ทุกชนิดเพราะไม่มีกรรมมาตอบสนองนี่นะเนี่ยเห็นไหมนี่คือพระเจ้าพูดในแบบที่ให้เราตรรกะให้เราคิดนะมันก็จริงเนาะใช่พระเจ้าพูดก็มีเหตุผลนะเพราะนั้นคนที่ไม่รู้จักเรื่องของกรรมไม่เข้าใจคำว่ากรรมคืออะไรเนี่ยก็จะไปนั่งติตรึกนึกคิดเองดังนั้นให้เข้ามาเรียนรู้ก่อนว่ากรรมที่พระเจ้าทรงตรัสนะคืออะไรไม่ใช่ไปคิดว่ากรรมคือยมพบาลหรือเจ้าใหญ่นายโตที่บัญชาการให้ใครไปตกนรกไปขึ้นสวรรค์ไปดีไปเลวไปป่วยไปได้ลาภไปเสื่อมลาภอะไรได้ไม่มีพระเจ้าบอกไม่มีเธอเข้าใจผิดนะไม่มีใครโดนบันดาลอะไรสัตว์โลกเป็นไปตามกรรมกายกรรมวจีกรรมมโนกรรมและกรรมคืออะไรกรรมคือเจ้าใหญ่นายโตอะไรหรอไม่ใช่กรรมเป็นธาตุตามธรรมชาตินะรูปเป็นกรรมเวทนาเป็นกรรมสัญญาเป็นกรรมสังขารเป็นกรรมมันคือธาตุตามธรรมชาติที่เราเข้าไปยึดถือนั่นเองดังนั้นกรรมมีเพราะเราเข้าไปยึดถือมันกรรมก็เลยมีนะที่พระองค์ตรัสว่ากรรมมังเขตตังวิญญาณังพีชังตัณหาสิเนโหกรรมคือผืนนาวิญญาณคือพืชตัณหาคืออย่างในพืชอวิชชานิวรนานังสัตตานังตัณหาสัญโยชนานังอวิชชาคือความไม่รู้เป็นเครื่องกั้นนะอวิชชานิวรนานังแปลว่าเครื่องกั้นอวิชชาแปลว่าความไม่รู้ความไม่รู้เป็นเครื่องกั้นของใครสัตตานังผู้ยึดติดตัณหาความอยากสัญโยชนานังแปลว่าเครื่องผูกมีตัณหาเป็นเครื่องผูกธาตุอันซามวิญญาณไปตั้งอยู่กามภโวเกิดขึ้นกามภพเกิดธาตุปานกลางวิญญาณไปตั้งรูปภพเกิดธาตุปราณีตวิญญาณไปตั้งอรูปภพเกิดบอกภพมีได้ด้วยเหตุเพียงเท่านี้นะพระอานนท์ถามพระศาสดาพระศาสดาโยงให้ตั้งแต่เรื่องของกรรมคืออะไรนะแล้วก็มีจิตมโนวิญญาณไปตั้งนะนี่อันหนึ่งแล้วอีกอันหนึ่งพระองค์กล่าวว่าเรากล่าวซึ่งเจตนาว่าเป็นกรรมเจตนาคือกรรมแล้วเจตนามันต่างกับผืนนาอย่างไรมันคือผืนนาที่มีวิญญาณไปตั้งนั้นถูกเรียกว่าเจตนาเพราะถ้าเป็นกรรมเฉยๆไม่มีวิญญาณไปตั้งก็ไม่รู้ว่ากรรมของใครนะไม่มีเจ้าของนะกระดาษของใครไม่มีเจ้าของแต่ถ้ามีวิญญาณไปตั้งนี่กระดาษฉันนะ
นี่ดินของฉันนี่ต้นไม้ฉันนะมีเจตนาเข้าไปมีอุปทานเข้าไปยึดนะมีตัวตนเข้าไปตั้งอาศัยอยู่ตรงนั้นดังนั้นผืนนารูปเวทนาสัญญาสังขารนี่เป็นผืนนาเมื่อมีวิญญาณเข้าไปตั้งอาศัยอันนั้นผืนนานั้นถูกเรียกว่าเจตนานะเวทนามีวิญญาณไปตั้งอาศัยถูกเรียกว่าเจตนาสัญญามีวิญญาณไปตั้งอาศัยถูกเรียกว่าเจตนานะสังขารเช่นเดียวกันพระองค์จึงตรัสว่าเรากล่าวซึ่งเจตนาว่าเป็นกรรมดังนั้นกรรมมีสองลักษณะผืนนาเพียวๆกับผืนนาที่มีวิญญาณไปปฏิทิตังไปตั้งอาศัยจะถูกเรียกว่ากรรมทั้งสองอันนะดังนั้นในเรื่องของกรรมเนี่ยพระผู้มีพระภาคให้เราถอนอุปทานด้วยการเห็นการเกิดการดับของมันนะเมื่อเราเห็นการเกิดการดับของมันเป็นประจำสม่ำเสมอเราจะเข้าใจความเป็นอนัตตาจะเข้าใจว่ากรรมไม่ใช่ของเรารูปไม่ใช่ของเธอเธอจงละมันเสียเวทนาไม่ใช่ของเธอสัญญาสังขารวิญญาณไม่ใช่ของเธอนั่นแสดงว่าระบบของกรรมไม่ใช่ของเรานะมันเป็นของเราเพราะเราเข้าไปมีอุปทานในมันถ้าเราไม่มีอุปทานในมันกรรมก็ไม่มีนี้เป็นวิธีดับกรรมสิ้นกรรมที่พระเจ้าทรงตรัสไม่ใช่ไปแก้กรรมอย่างนั้นอย่างนี้แก้ไม่หมดหรอกไปทำกรรมที่เป็นกุศลเพื่อแก้อกุศลมันก็ได้กรรมกุศลอีกเรียกว่าเป็นกรรมดำกับกรรมขาวกุศลอกุศลแต่พระเจ้าให้ทำกรรมอะไรพระองค์ให้ทำกรรมไม่ดำไม่ขาวมีวิบากไม่ดำไม่ขาวเป็นไปเพื่อความสิ้นกรรมเห็นนะกรรมแบบนี้เราไม่ค่อยเคยได้ยินไงไม่ค่อยมีคนสอนนะกรรมไม่ดำไม่ขาวเป็นยังไงนะเราได้ยินแรกๆเราก็แปลกเนอะมีกรรมไม่ดำไม่ขาวด้วยเหรอมีวิบากไม่ดำไม่ขาวแล้วมันคืออะไรอะกรรมไม่ดำไม่ขาวนะพระศาสดาเฉลยว่าอะไรกรรมไม่ดำไม่ขาวคืออริยมรรคมีองค์8มรรคมีองค์8เนี่ยตั้งแต่สัมมาทิฏฐิสัมมาสังกัปปะสัมมาวาจาสัมมากัมมันตะสัมมาอาชีวะสัมมาวายามะสัมมาสติสัมมาสมาธิ8ข้อนี้เป็นกรรมไม่ดำไม่ขาวทำกรรมแบบนี้เป็นไปเพื่อความสิ้นกรรมนะนี่คือทำกรรมอย่างไรรับผลของกรรมอย่างนั้นผลของมันกรรมนี้ผลของมันคือสิ้นกรรมนะไม่ใช่ว่าทำกรรมอย่างไรรับกรรมอย่างนั้นอันนี้ผิดนะต้องบอกว่าทำกรรมอย่างไรรับผลของกรรมอย่างนั้นอันนี้ถูกเพราะอะไรเพราะว่ามรรคมีองค์8จะถูกกระทำขึ้นมาได้แต่ถ้าบอกว่าทำกรรมอย่างไรรับกรรมอย่างนั้นเนี่ยมรรค8จะถูกกระทำขึ้นมาไม่ได้ความพ้นทุกข์การประพฤติพรหมจรรย์จะถูกกระทำขึ้นมาไม่ได้นะนี่พระศาสดาก็เลยตอบกับพราหมณ์นะทวนซ้ำให้อีกครั้งหนึ่งว่าพระองค์บอกว่าไม่ควรทำมานะในมารดาบิดาพี่ชายและในอาจารย์เป็นที่สี่พึงมีความเคารพในบุคคลเหล่านั้นพึงยำเกรงบุคคลเหล่านั้นบูชาบุคคลเหล่านั้นด้วยดีแล้วจึงเป็นการดีบุคคลพึงทำลายมานะเสียไม่ควรมีความกระด้างในพระอรหันต์ผู้เย็นสนิทผู้ทำกิจเสร็จแล้วหาอาสวะมิได้ไม่มีผู้อื่นยิ่งกว่าเพราะอนุสัยนั้น ความเคารพอ่อนน้อมความนอบน้อมเนี่ยนะวิบากทั่วๆไปคืออะไรเป็นไปเพื่อการเกิดในตระกูลสูงจำได้ไหมดังนั้นการที่เรามีความเคารพนอบน้อมเนี่ยมันมีแต่สิ่งที่ดีดูเท้าสักกะเห็นไหมเท้าสักกะมีฤทธิ์มีอานุภาพมากกว่าบรรดาเทวดาในชั้นดาวดึงส์ทั้งหมดนะเพราะว่าทำกรรมมากรรมดีมามากกว่าเขาทั้งหมดเป็นยังไงเวลาเจอยักษ์ที่มาเบียดเบียนใช่ไหมยักษ์มานั่งในอาสนะเท้าสักกะพวกเทวดาดาวดึงส์ทั้งหลายทำไงด่าว่านะด่าว่ายักษ์ยิ่งด่ามันยิ่งงดงามยักษ์ยิ่งหน้าตาดีขึ้นดีขึ้นดีขึ้นเรื่อยๆ
เทวดาหยุดเฮ้ยสงสัยมันมีคำด่าเป็นอาหารยิ่งด่ามันยิ่งสวยงามยิ่งผิวพรรณดีขึ้นก็เลยไม่เอาละไปบอกท้าวสักกะดีกว่าก็ไปบอกท้าวสักกะว่ามียักษ์มานั่งที่อาสนะของพระองค์ท้าวสักกะทำอย่างไรเข้าไปหายักษ์คุกเข่าประนมมือแล้วบอกว่านี้อาสนะของท้าวสักกะโอ้โหนอบน้อมมากด้วยการบอกแค่นี้ย้ำนี่อาสนะท้าวสักกะนี่อาสนะท้าวสักกะยักษ์ยิ่งน่าเกลียดพุงพลุยนะผิวพรรณแย่ลงเรื่อยๆนะมันไม่ชอบความเมตตาความเป็นคนดีมีอัธยาศัยดีนะแล้วพูดอย่างนี้สักพักหนึ่งยักษ์ก็อันตรธานไปหายไปนะไม่ต้องทำอะไรเลยเห็นไหมท้าวสักกะไม่ต้องทำอะไรเลยทำแค่นี้ถ้าเราเป็นเทวดาตอนนั้นเห็นอย่างนี้แม่คงท้าวสักกะยอมเขาได้ยังไงนะคงเคืองอยู่เหมือนกันนะพระราชาเราแม่แต่ท้าวสักกะก็มีวิธีก็แปลกนะท้าวสักกะเนี่ยจะเป็นอะไรที่พระเจ้าพูดถึงเยอะแล้วก็ยกมาเป็นพระชาติของพระองค์ด้วยว่าพระองค์เคยเกิดเป็นท้าวสักกะกี่ครั้งก่อนที่จะมาเป็นพระพุทธเจ้าเนี่ยนะเป็นท้าวสักกะมา36ครั้งนะเป็นพระเจ้าจักรพรรดิเนี่ยนับด้วย100ครั้งจะป่วยกล่าวไปยายถึงความเป็นพระราชาธรรมดาด้วยพระราชาธรรมดานี่นับไม่ถ้วนนะที่พระองค์ระลึกถึงว่าทำไมเนี่ยพระองค์ถึงได้เกิดมาเนี่ยไม่เคยตกต่ำเลยเพราะพระองค์ทำอะไรพระองค์มีทำ3ประการคืออะไร1ทานการให้2ธรรมะความข่มใจ3สัญญมะความสำรวมระวังเนี่ย3ข้อนี้ก็ได้ใครอยากได้ง่ายๆชีวิตไม่ตกต่ำ ไปเกิดพบใดก็ไม่ตกต่ำทำ3ข้อเนี่ยทานธรรมะสัญญมะนะทานการให้จาคะเนี่ยนะละความตนีละความตนีเป็นไปเพื่ออะไรเพื่อการได้เกียรติศักดิ์อันใหญ่นะในพระสูตรไหนพระสูตรที่การมีสมณะผู้มีศีลเข้าสู่บ้านเรือนของผู้ใดนะนั่นนะอานิสงส์5ประการนะทานแล้วธรรมะความข่มใจเวลาโกรธขึ้นมาต้องรู้จักข่มใจนะโลภขึ้นมาต้องข่มใจความโลภเนี่ยมันไม่มีที่จบไม่มีที่สิ้นสุดนะถ้าเราปล่อยตามความโลภเนี่ยมันจะโลภไปเรื่อยนะมี100 ล้านพอมีเสร็จก็อยากมี1,000 ล้านมีพันก็อยากมีหมื่นมีหมื่นก็อยากมีแสนนะไม่พอนะพระเจ้ามีนะเปรียบเทียบนะคนร่ำรวยอย่างเงี้ยในครั้งพุทธกาลเธอหาเงินได้วันละ100 กาหปณะดีไหมดี1,000 กาหปณะล่ะดีไหมดี10,000 กาหปณะแสนล่ะวันละ100,000 กาหปณะนะดีไหมดีแต่เธอหาเงินได้เยอะขนาดนี้สามารถทำความสุขให้อยู่ต่อเนื่องได้ตลอด1 วัน1 คืนไหมนี่พระศาสดามีวิธีในการเปรียบเทียบว่าทรัพย์สินของเธอเนี่ยมันควรคู่ไหมเนี่ยนะถ้ามีทรัพย์สินแล้วมันก็ควรจะมีความสุขนะแต่เธอสามารถทำความสุขได้ต่อเนื่องกันตลอด1 วัน 1 คืนไหมเขาบอกเขาทำไม่ได้ตลอด2 วัน 2 คืนล่ะทำไม่ได้3 วัน 3 คืน4 วัน 4 คืน5 วัน 5 คืนจนถึง7 วัน 7 คืนแต่บอกว่าตถาคตทำได้นะให้มีความสุขติดต่อเนื่องกันตลอด1 วัน 1 คืนพระองค์เข้าปฐมฌานทุติยฌานตติยฌานนะจตุตฌานเนี่ยเพราะนั้นก็เลยสอนให้เศรษฐีผู้นั้นเนี่ยอย่าไปยึดติดเลยนะสิ่งเหล่านี้มัน
ทำความสุขให้เราไม่ได้ถาวรหรอกมันก็สุขชั่วคราวนิดๆหน่อยๆดังนั้นเรามีเอกลาภปัจจัยเนี่ยมีได้แต่อย่าให้มันสร้างความทุกข์ให้เรามีปัจจัยมากก็ดีมียศก็ดีมีเอกลาภต่างๆมีชื่อเสียงดีแต่เรายังไงก็ต้องเป็นฆราวาสชั้นเลิศข้ออะไรข้อ4ไม่กำหนัดไม่มัวเมาไม่ลุ่มหลงมีปกติเห็นโทษมีปัญญาเป็นเครื่องสลัดออกบริโภคโภคทรัพย์เหล่านั้นเห็นไหมไม่กำหนัดไม่มัวเมานะไม่ลุ่มหลงแล้วต้องมีอะไรมีปกติเห็นโทษแล้วต้องมีอะไรปัญญาเป็นเครื่องสลัดออกต้องรู้จักเห็นโทษมันด้วยนะมีลาภเสื่อมลาภมียศเสื่อมยศมีสรรเสริญก็มีนินทามีสุขก็มีทุกข์มันคู่กันมันเป็นโลกธรรมเพราะนั้นถ้าเราเห็นโลกอย่างเงี้ยนั่นแหละเราเริ่มเป็นฆราวาสชั้นเลิศละฆราวาสชั้นเลิศชั้นประเสริฐชั้นบวรชั้นสูงสุดกว่าฆราวาสทั้งหลายในโลกแล้วเราก็อยู่กับมันไปก็จะเรียกว่าเป็นเนื้อที่นอนจมบ่วงแต่ไม่ติดบ่วงนะเมื่อนายพรานมาถึงบ่วงเข้าเนื้อนั้นก็รีบกระโดดออกจากบ่วงพอความแก่เจ็บตายมาถึงปุ๊บเราก็รู้แล้วเจริญอานาปานสติดีกว่านะทางรอดของเราอยู่ตรงนี้เนี่ยเป็นเนื้อที่นอนจมบ่วงแต่ไม่ติดบ่วงคืออยู่ในลักษณะท่าทางพร้อมที่จะกระโดดออกจากบ่วงการที่เขาจะอยู่ในลักษณะท่าทางพร้อมกระโดดออกจากบ่วงนั้นคืออย่างไรก็คือเขาต้องมีสติสัมปชัญญะมีการฝึกฝนตนเองใช่ไหมไม่เพลิดเพลินเลินเล่อประมาทมัวเมาไปเนี่ยถ้าคนเป็นอย่างเงี้ยคุณจะมียศมีศักดิ์มีทรัพย์สินอะไรมีได้ไม่มีปัญหานะเพราะว่าคนเราเจริญทั้งสองทางได้เจริญด้วยบุตรภรรยาข้าทาสกรรมกรทรัพย์อันเต็มขนาดแห่งบุรุษเจริญด้วยสัตว์สี่เท้าเลือกสวนไร่นาพุทธเจ้าบอกทำได้แล้วขณะเดียวกันก็เจริญด้วยศรัทธาศีลสุตตะจาคะปัญญาคนนี้เอาดีได้ทั้งฝ่ายโลกและฝ่ายธรรมทางโลกก็เจริญทางธรรมก็เจริญแล้วก็หลุดพ้นได้ด้วยดังนั้นการหลุดพ้นไม่จำเป็นว่าจะต้องจนหรือไม่จำเป็นว่าจะต้องรวยได้หมดจะจนจะรวยก็ตามถ้าคุณมีอินทรีย์คือศรัทธาวิริยะสติสมาธิปัญญาคุณทำตัวหลุดพ้นจากความแก่เจ็บตายได้แน่นอนนี่ก็คือวิธีนะหรือเส้นทางหรือมรรคหรือปฏิปทาเครื่องดำเนินไปของชีวิตนะการจะประพฤติกายอย่างไรวาจาอย่างไรใจอย่างไรพระศาสดาสอนหมดเห็นไหมพระองค์สัพพัญญูรอบรู้หมดทุกเรื่องทั้งทางโลกทางธรรมโลกจะเจริญอย่างไรทำอย่างไรแล้วทางโลกจะเจริญทำอย่างไรแล้วทางธรรมจะเจริญสอนหมดไม่ใช่ว่าสอนหลุดพ้นอย่างเดียวนะสอนคนสัตว์ที่มีอินทรีย์ทุกระดับนะเพื่อให้สัตว์ทั้งหลายผู้มีอินทรีย์แตกต่างกันเนี่ยได้มีโอกาสหลุดพ้นจากสังสารวัฏได้นะก็คงฝากข้อธรรมให้กับพวกเราไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะเราจะได้นำไปใคร่ควรพิจารณาศึกษาประพฤติปฏิบัติกันสั่งสมสุตตะแล้วก็ให้ประพฤติธรรมสมควรแก่ธรรมปฏิบัติชอบยิ่งปฏิบัติตามธรรมอยู่นะเราก็จะได้เป็นผู้ที่เข้าถึงธรรมเป็นธรรมวิหารีผู้อยู่ด้วยธรรมนะแล้วก็สามารถที่จะหลุดพ้นจากความแก่เจ็บตายได้นะสุดท้ายนี้ก็ขออนุโมทนากับพวกเราทุกคนที่ได้มาสั่งสมสุตตะในคำของตถาคตมากระทำกิจเนื่องด้วยการฟังกระทำกิจเนื่องด้วยความเป็นพหูสูตรแทงตลอดอย่างดีด้วยทิฏฐิได้มาประพฤติธรรมธรรมจริยายะได้มาประพฤติสม่ำเสมอสมจริยายะได้มาสร้างกุศลกุศลกิริยายะได้มาทำบุญปุญญกิริยายะก็ขอให้เป็นเหตุเป็นปัจจัยพวกเราได้รับอานิสงส์ตามที่พระผู้มีพระภาคได้ทรงบัญญัติไว้แล้วทุกประการให้ได้ดวงตาเห็นธรรมสำเร็จมรรคผลนิพพานในอนาคตการนั้นใกล้โดยทั่วกันทุกท่านทุกคนเทิน อย่าลืมกดไลค์กดติดตามเพื่อร่วมกันเผยแผ่พุทธวจนะอัน